ในวิดีโอนี้เราจะนำองค์ความรู้ที่เรียนรู้มาทั้งหมดมาปรับใช้กับงานเขียนหรือภาระงานที่เราจะได้รับมอบหมายเราได้เรียนและทำอะไรกันไปบ้างแล้วมาทบทวนสั้นๆกันดีกว่าค่ะใน Section 2 Academic Writing for Graduate Program เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างคะเราได้ศึกษาการถ่ายทอดความคิดสู่งานเขียนในระดับคำระดับประโยคและย่อหน้าโดยเริ่มจากการระดมความคิดผ่านคำที่ถูกต้องและเหมาะสมที่เจ้าของภาษาใช้อยู่จริงและก่อนเขียนเราได้เรียนรู้วิธีการทำ mind map การเขียนเอาท์ไลน์เพื่อให้งานเขียนเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ผู้เรียนยังได้ฝึกเขียน topic sentence และ supporting sentences รู้จักประโยค simple compound และ complex รวมถึง idiomatic expression ที่สามารถนำไปใช้ในงานเขียนได้ด้วยเมื่อจบหน่วยเรียนแรกผู้เรียนได้เขียนดราฟที่1กันเรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมคะในหัวข้อที่2เราได้ทำความรู้จักกับการเขียนแบบเล่าเรื่องการเขียนแบบให้เหตุผลการเขียนแบบอธิบายความการเขียนแบบบรรยายการเขียนแบบเปรียบเทียบและการเขียนแบบโต้แย้งและได้ทบทวนกฎที่จำเป็นในการใช้เครื่องหมายวรรคตอนและการเขียนตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่เพื่อให้งานเขียนเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะในหัวข้อที่3เราทราบว่าทุกงานเขียนต้องมี transitional signals conjunctions และ adverb markers สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ประโยคของเราเรียงร้อยเป็นเรื่องราวเดียวกันและยังทำให้งานของเรามีเอกภาพอีกด้วยค่ะแถมยังช่วยผู้อ่านได้อย่างไหลลื่นและมีความเข้าใจต่อเนื้อหาได้อย่างสมบูรณ์ถูกต้องในหัวข้อที่4ผู้เรียนได้ฝึกถอดความหรือ paraphrasing หัวข้อที่5เราฝึกสรุปความกันหัวข้อที่6ในหน่วยย่อยสุดท้ายนี้เราได้ทบทวนหลัก grammar ที่บัณฑิตมักยังทำผิดกันอยู่ในงานเขียนรวมทั้งการเข้าไปศึกษาวิธีการเขียนรายงานการเขียนบทความทางวิชาการและการเขียนเรซูเม่ที่ใช้ในมหาวิทยาลัยต่างประเทศหลายแห่งด้วยกันค่ะเรามาเริ่มทบทวนกันเลยนะคะสิ่งแรกที่เราลืมกันไม่ได้คือการเลือกใช้คำที่เหมาะสมกับงานเขียนคำที่สามารถดึงดูดและเปิดประสาทสัมผัสทั้ง5ของผู้อ่านได้อย่างถูกต้องเหมาะสมและในการเขียนผู้เขียนควรหลีกเลี่ยงคำแสลงหรือภาษาเฉพาะทางที่มีความหมายที่เข้าใจยากแต่ควรเลือกใช้คำที่สั้นกระชับและมีความสอดคล้องกันผู้เขียนควรเลือกใช้คำที่ผู้อ่านใช้อยู่แล้วและมีความคุ้นเคยควรระวังการใช้คำที่มีความหมายแฝงและเลือกคำหรือกลุ่มคำที่เจ้าของภาษาใช้ได้จริงเพื่อให้งานเขียนของเรามีความน่าเชื่อถือและสามารถอ้างอิงได้จริงนะคะเมื่อเลือกคำมาใช้ควรศึกษาให้ดีซะก่อนว่าเราควรจะใช้มันอย่างไรถึงจะถูกต้องและเหมาะสมค่ะในงานเขียนทุกงานเขียนผู้เขียนที่ประสบความสำเร็จจะพิถีพิถันในการเลือกใช้คำในแต่ละประโยคให้สัมพันธ์กันในแต่ละย่อหน้าทั้งยังไม่ลืมความสำคัญในการเขียน topic sentence เพื่อให้งานเขียนนั้นมีประเด็นหลักที่สามารถดึงความสนใจให้ผู้อ่านได้นึกถึงและจำได้โดยเราจะมาทวน7ขั้นตอนง่ายๆของการเขียน topic sentence กันนะคะข้อที่1ผู้เขียนควรกำหนดทิศทางที่ชัดเจนของใจความหลักที่ต้องการเน้นโดยยังไม่เปิดเผยหรือให้ข้อมูลทั้งหมดก่อนและควรใช้คำที่เข้าใจง่ายด้วยข้อที่2 topic sentence ไม่ควรจะมีใจความที่กว้างเกินหรือแคบเกินข้อที่3 topic sentence ช่วยให้ผู้อ่านอย่างมีสมาธิกับใจความหลักของเนื้อหาในแต่ละย่อหน้าและยังสร้างสัมพันธภาพและความต่อเนื่องในย่อหน้าถัดๆไปอีกด้วย
ข้อที่ 4 ในการเขียนที่ดีและประหยัดเวลาผู้เขียนควรวางโครงร่างเรื่องก่อนทำเอาท์ไลน์เพื่อให้งานเขียนนั้นไม่ลงประเด็นและมีเอกภาพข้อที่ 5 การเขียน topic sentence ควรหลีกเลี่ยงการใช้คำหรูหราให้ข้อมูลมากเกินหรือพยายามนำเสนอความคิดมากมายโดยบางครั้งอาจจะไม่ได้นำมากล่าวถึงอีกในงานเขียนนั้นข้อที่ 6 ผู้เขียนสามารถหาตัวอย่างการเขียน topic sentence ดีๆไว้เป็นต้นแบบให้กับตัวเองเมื่อเราจำเป็นต้องเขียนข้อที่ 7 ต้องระวังมาก topic sentence ไม่ใช่ thesis statement เพราะ topic sentence ไม่นำเสนอข้อโต้แย้งเพียงแต่ให้ข้อมูลเบื้องต้นที่ผู้เขียนจะนำเสนอค่ะนอกจาก topic sentence ที่เป็นใจความหลักของงานเขียนทุกงานเขียนแล้วสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยคือประโยคสนับสนุนหรือ supporting sentences ที่จะบรรจุข้อมูลคำอธิบายคำบรรยายหรือตัวอย่างต่างๆเพื่อช่วยผู้อ่านเข้าใจใจความหลักของเนื้อหาได้และ supporting sentences เหล่านี้มักจะตอบคำถามใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไรอีกด้วย supporting sentences มักจะประกอบไปด้วยรายละเอียดหลักหรือ major details และรายละเอียดรองหรือ minor details major details สนับสนุนใจความหลักและมักใช้ตัวเชื่อมเช่น firstly secondly thirdly and finally ส่วน minor details มักจะให้ตัวอย่างหรือคำอธิบายของรายละเอียดหลักอีกทีและมักใช้ตัวเชื่อมเช่น for example for instance และ such as